วันที่ 6 พฤษภาคม 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายภูเวียงประคมินทร์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 15 ลงวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 โดยระบุว่าประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นต่อไปอีก1 วันโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยโดยมีผลกระทบตามภาคต่างๆมีดังนี้ในช่วงวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 ภาคเหนือจังหวัดน่านแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาพจากโพสต์ทูเดย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาภาพจากอีก24ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นต่อไปอีก1 วันจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดประกาศณวันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เวลา 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้